แฮมเบอร์เกอร์ค่ะเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์เล็กๆของเรานะคะขายอยู่ที่จังหวัดอยุธยาอ่างทองแล้วก็สุพรรณบุรีนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากติดตามแล้วก็อยากเข้ามาอุดหนุนก็คือสามารถติดตามในเฟซบุ๊กหรือว่าอินสตาแกรมได้เลยนะคะยังไงก็ฝากร้านค้าเล็กๆด้วยนะคะ Welcome to Thailand ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะไก่หมูกามีนะ